นิทานก่อนนิทราเรื่องตงหยางยอดกตัญญูตงหยางชายหนุ่มผู้กำพร้ามารดามาตั้งแต่อย่างเล็กเขาเติบโตมากับบิดาผู้ซึ่งแก่ชราแล้วในยามนี้ท่ามกลางความยากจนเข็ญใจเขาต้องรับจ้างทำนาไปทั่วเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูบิดาและตัวเองบ้านเดิมของตงหยางอยู่ที่ชานเมืองชนบทแห่งหนึ่งแต่แล้วก็เกิดภัยพิบัติและภาวะยุคเข็ญด้วยความเป็นอยู่ที่ลำบากและการทำมาหากินที่ฝืดเคืองชาวบ้านจึงอพยพครอบครัวหนีไปอยู่เมืองอื่นจนหมดสิ้นตงหยางจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหอบหิ้วบิดาผู้แก่ชราของเขาอพยพไปทำมาหากินอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆในอีกเมืองหนึ่งที่นี่เขาต้องรับจ้างทำไร่ทำนาเหมือนเดิมแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่ตงหยางก็ไม่เคยย่อท้อเขาทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อดูแลบิดาซึ่งอยู่ในวัยชราให้กินอยู่อย่างสบายต่อมาไม่นานนักบิดาของตงหยางก็ล้มป่วยลงและถึงแก่กรรมในเวลาต่อมาในขณะนั้นตงหยางเองก็ลำบากขัดสนจนยากไม่มีเงินพอที่จะซื้อโรงและทำศพให้บิดาผู้เป็นที่รักยิ่งด้วยความกตัญญูต่อบิดาตงหยางตัดสินใจขายตัวของเขาให้กับลู่ซือเศรษฐีผู้มั่งคั่งในเมืองเพื่อแลกกับเงินจำนวน10,000 อีแปะโดยตกลงว่าหลังจากจัดการงานศพให้บิดาเสร็จสิ้นตงหยางจะกลับมารับใช้ลู่ซือด้วยแรงงานของเขาชดใช้ค่าตัวจนครบจำนวนลู่ซือทราบดีถึงชื่อเสียงอันดีงามของตงหยางว่าเป็นคนซื่อสัตย์และมีความกตัญญูต่อพ่อแม่เขารู้สึกประทับใจในความกตัญญูของตงหยางและตกลงที่จะช่วยเหลือโดยมอบเงินจำนวน10,000 อีแปะให้ตงหยางไปทำพิธีศพให้บิดาตงหยางเมื่อได้รับเงินมาก็รีบนำเงินไปซื้อโลงศพและเครื่องเส้นไหว้ตามธรรมเนียมประเพณีเขาจัดการพิธีกรรมให้กับศพของบิดาอย่างสมเกียรติและนำไปฝังไว้ที่ฮวงซุยในตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเมืองนั้นครั้นจัดการพิธีศพบิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตงหยางรีบเดินทางกลับเพื่อไปรับใช้เศรษฐีลู่ซือตามสัญญาระหว่างทางนั้นเองเขาได้พบกับหญิงสาวสวยงามคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้เมื่อตงหยางเดินผ่านใกล้หญิงสาวผู้นั้นเข้าไปเขาได้ยินน้ำเสียงอันไพเราะจากหญิงสาวผู้สง่างามผู้นั้นทักขึ้นมาก่อนว่าท่านชื่อตงหยางใช่หรือไม่ตงหยางหยุดชะงักฝีเท้าด้วยความประหลาดใจเพราะเขาไม่เคยได้พบปะกับผู้หญิงสาวผู้นี้มาก่อนเหตุใดนางจึงรู้จักชื่อเขาตงหยางหยุดยืนพิจารณาหญิงสาวผู้นั้นอย่างพินิจพิเคราะห์เพื่อให้แน่ใจว่าเขากับนางได้เคยพบปะหรือรู้จักกันมาก่อนหรือไม่แต่ก็นึกไม่ออกพลางคิดว่าหญิงสาวผู้นี้มีหน้าตาและรูปร่างสวยงามเป็นเสน่ห์ยิ่งนักทั้งเสื้อผ้าที่นางสวมใส่นั้นถึงจะกางเก่ากางใหม่ไม่ใช่เนื้อผ้ามีราคาแต่ก็ดูสะอาดหมดจดเรียบร้อยท่วงทีของนางนั้นก็แลดูสงบเสงี่ยมไม่มีจริตมารยาและคงไม่มีเล่ห์เพทุบายแต่อย่างใดแน่คิดดังนี้แล้วตงหยางก็ตอบแก่นางว่าข้าพเจ้าชื่อตงหยางท่านมีธุระอันใดต่อข้าพเจ้าหรือไม่หญิงสาวผู้นั้นย่อกายคารวะแก่ตงหยางแล้วกล่าวว่าบิดาของข้าพเจ้าทราบเรื่องราวของท่านว่าท่านได้ยอมขายตัวเป็นคนรับใช้ให้แก่ลู่ซือเพื่อเอาเงินไปทำศพบิดาของท่านบัดนี้ท่านจัดการศพบิดาของท่านเป็นที่เรียบร้อยจะกลับไปอยู่รับใช้ลู่ซือตามสัญญาความกตัญญูของท่านนี้เป็นที่ซาบซึ้งแก่บิดาและตัวข้าพเจ้ายิ่งนักบิดาจึงให้ข้าพเจ้ามาเป็นภรรยาของท่านเพื่อจะได้ช่วยเหลือท่านอีกแรงหนึ่งในการชดใช้ค่าตัวตงหยางได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจใหญ่พลางกล่าวว่าซึ่งท่านและบิดาของท่านมีน้ำใจอันดีต่อข้าพเจ้าเช่นนี้ก็ขอขอบคุณน้ำใจของท่านและบิดาของท่านเป็นยิ่งนักแต่ข้าพเจ้าเป็นคนยากจนเข็ญใจที่ไหนจะมีปัญญาเลี้ยงดูให้ท่านรับความสุขได้แม้ตัวข้าพเจ้าเองปากเดียวท้องเดียวก็ยังแทบจะหาเลี้ยงตนเองไม่รอดอยู่แล้วและหากท่านจะตกลงปรงใจไปอยู่กับข้าพเจ้ากะไรแล้วขอให้ท่านกลับไปเรียนบิดาของท่านด้วยเถิดว่าข้าพเจ้าไม่อาจรับความปราณีจากท่านในครั้งนี้ได้
หญิงสาวผู้นั้นตอบว่าบิดาของข้าพเจ้าได้กำชับให้ข้าพเจ้ามาเช่นนี้แล้วข้าพเจ้าจำเป็นต้องกระทำตามที่บิดาสั่งขอท่านจงรับข้าพเจ้าไว้เป็นภรรยาของท่านเถิดเพราะถึงท่านจะยังไม่รับปากบิดาของข้าพเจ้าโดยตรงก็ดีข้าพเจ้าก็ถือว่าเป็นภรรยาของท่านแล้วตงหยางไม่มีโอกาสที่จะพูดอย่างไรนางก็กล่าวสืบไปว่าท่านอย่าได้ทุกข์กังวลเลยว่าข้าพเจ้าจะต้องได้รับความลำบากกับท่านในครั้งนี้แม้ท่านจะไปลำบากตรากตรำอย่างไรข้าพเจ้าก็ยินดีที่จะไปร่วมรับกรรมกับท่านด้วยเสมอไปเพราะเมื่อท่านกับข้าพเจ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วเราทั้งคู่ต่างก็จะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันซึ่งจะให้ข้าพเจ้ากลับไปหาบิดาข้าพเจ้านั้นบิดาคงจะโกรธข้าพเจ้ามากเพราะบิดาของข้าพเจ้าเป็นคนพูดคำขาดเมื่อสั่งให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรข้าพเจ้าก็จะต้องทำอย่างนั้นจะปฏิเสธเสียไม่ได้ตงหยางเอ่ยปากจะพูดอย่างไรก็ไม่ได้เพราะนางอ้างว่านางทำเช่นนี้ก็เป็นโอกาสที่นางจะได้สนองคุณบิดาตามที่บิดาของนางต้องการเช่นเดียวกับที่ตงหยางสนองคุณบิดาของเขาเช่นเดียวกันและเมื่อนางอธิบายถึงเหตุผลที่นางยอมมาเป็นภรรยาของเขาให้ทราบเช่นนี้แล้วตงหยางก็ไม่อาจปฏิเสธความตั้งใจของนางได้แต่ก็ยังแคลงใจอยู่บ้างครั้นตงหยางซักไซ้ไล่เรียงถึงบิดาและที่อยู่ของนางก็ตอบไปทางอื่นเสียแต่อาศัยการเจรจาอ่อนหวานไพเราะของนางจึงทำให้ตงหยางตกปากรับคำและไม่อาจสืบเรื่องราวของนางได้ชัดเจนนักเมื่อเป็นที่ตกลงปลงใจกันแล้วตงหยางก็พาหญิงสาวผู้จะมาเป็นภรรยาของเขาตรงไปยังบ้านของลู่ซือผู้เป็นนายจ้างตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้และขออนุญาตลู่ซือให้ภรรยาของเขาเข้ามาอาศัยร่วมด้วยลู่ซือเห็นภรรยาของตงหยางรูปร่างงดงามและมีกิริยามารยาทดีก็สงสารและยินดีให้ตงหยางนำภรรยาของเขาเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านด้วยตงหยางกับภรรยารับปากว่าจะอยู่ทำงานให้แก่ลู่ซือทั้งคู่โดยมิให้ภรรยาของเขาต้องมาอาศัยอยู่แต่ฝ่ายเดียวลู่ซือสั่งให้คนรับใช้ในบ้านจัดห้องพักให้สองสามีภรรยาอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกตงหยางว่าวันนี้เจ้าสองคนจงไปพักผ่อนให้สบายเสียก่อนต่อรุ่งเช้าเราจะมอบหมายงานและหน้าที่ให้เจ้าทำตงหยางแต่แรกวิตกกังวลว่านายจ้างของเขาจะเป็นคนเช่นไรหรือมีนิสัยอย่างไรไม่แน่ชัดเกรงว่าจะทำให้เขาและภรรยาต้องทำงานหนักแต่ภรรยาของตงหยางกลับปลอบใจไม่ให้เขาวิตกกังวลในเรื่องนี้คันรุ่งเช้าเมื่อคนในบ้านกินอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่ซือก็เรียกตงหยางมาสั่งงานว่าเจ้าจงทอผืนแพรไหมให้แก่เรา300ม้วนเราจะคิดค่าจ้างให้เจ้าเป็นเงิน20,000 อีแปะแต่ทั้งนี้จะต้องหักเป็นค่าอาหารของเจ้าทั้งสองเสีย10,000 อีแปะที่เหลืออีก10,000นั้นจะหักเป็นเงินค่าตัวของเจ้าจะยินดีรับทำตามนี้หรือไม่ตงหยางนิ่งอึ้งอยู่ครู่ใหญ่เพราะไม่รู้จะตอบรับนายจ้างว่าอย่างไรเนื่องจากเขาไม่มีความรู้ในเรื่องทอผ้าเลยแต่ชลอยลู่ซือจะสังเกตเห็นหน่วยก้านของภรรยาตงหยางได้ว่านางคงจะต้องมีฝีมือในการทอผ้าอยู่บ้างและคงจะช่วยสามีของนางเพื่อให้ทำงานชิ้นนี้สำเร็จลงได้ลู่ซือจึงได้มอบงานชิ้นนี้ให้แก่ตงหยางและขยันขยอให้เขารับภรรยาของตงหยางก็พยักหน้าให้ตงหยางรับปากทั้งที่ตงหยางพยายามจะปฏิเสธไม่ขอรับเพราะเขาไม่มีฝีมือทางนี้เลยแม้แต่ตงหยางจะอิดออดไม่ยอมรับภรรยาของเขาก็เตือนว่าให้เขารับทำเถิดอย่าขัดใจนายจ้างเลยตงหยางขัดไม่ได้ก็จำใจรับทำงานชิ้นนั้นลู่ซือจึงมอบเงินให้สองผัวเมียไปจัดซื้อไหมมาลงมือทำตงหยางรับเงินแล้วก็พาภรรยาออกไปหาซื้อไหมที่ตลาดทันทีเมื่อไปถึงร้านไหมภรรยาของตงหยางเป็นคนเลือกซื้อด้วยตนเองนางเลือกไหมอย่างดีและคำนวณดูว่าพอจะทอเป็นแพรได้ถึง300ม้วนแล้วก็ตกลงชำระเงินให้แก่ผู้ขายซึ่งเป็นหญิงสาวในวัยเดียวกันแล้วว่าจ้างเกวียนให้บรรทุกไหมม้วนทั้งหมดนี้มายังบ้านลู่ซือลู่ซือเห็นไหมที่ตงหยางและภรรยาซื้อมานั้นเป็นไหมอย่างดีและมีจำนวนมากมายก็ประหลาดใจและถามนางว่าไหมทั้งหมดนี้ที่เจ้าซื้อมามากมายเช่นนี้เงินที่เราให้เจ้าไปซื้อจะพอกับค่าไหมหรือ
ภรรยาของตงหยางตอบว่าข้าพเจ้าบังเอิญรู้จักกับเจ้าของร้านขายไหมดีเพราะเป็นญาติกันจึงซื้อมาได้ถูกถ้าเป็นผู้อื่นก็คงจะหาซื้อในราคานี้ไม่ได้เงินที่ท่านให้ไปนั้นก็ยังพอเหลือเป็นค่าเกวียนบรรทุกกลับมาอีกด้วยลู่ซือได้ฟังก็ยินดีนักรีบสั่งให้คนรับใช้ในบ้านช่วยกันปัดกวาดโรงทอและบอกให้ตงหยางกับภรรยาใช้โรงทอนั้นเป็นที่ทำงานของทั้งสองทั้งบอกจุดประสงค์ที่ต้องการว่าให้ตงหยางกับภรรยาทอผ้าเป็นลวดลายและขนาดกว้างยาวเท่าไรให้เป็นที่เข้าใจจนเรียบร้อยภรรยาของตงหยางก็ลงมือทอไหมเป็นแพรตามที่ท่านเศรษฐีสั่งโดยแนะนำให้สามีของนางทำงานเฉพาะแต่ที่นางเห็นว่าสามีของนางจะทำได้ส่วนงานปั่นไหมและทอผ้าแพรเป็นผืนนั้นนางเป็นผู้ลงมือทำเองและทำได้อย่างคล่องแคล่วคล้ายกับว่านางมีความชำนาญมาก่อนจนแม้แต่ตงหยางเองก็นึกไม่ถึงว่าภรรยาของเขามีความสามารถได้ถึงเพียงนั้นชั่วระยะเพียงเดือนเศษเท่านั้นแพรเหล่านั้นก็ปรากฏเป็นรูปร่างและผืนเสร็จเรียบร้อยทั้งฝีมือการทอนั้นก็งดงามประณีตหาที่ติไม่ได้รวมทั้งหมดด้วยกันเป็น300ม้วนได้ขนาดกว้างยาวเป็นพิเศษกว่าที่ลู่ซื่อสั่งไว้อีกด้วยเมื่อนางกับสามีช่วยกันขนแพร300ม้วนมาส่งให้ลู่ซื่อถึงกับตกตะลึงด้วยไม่คาดคิดว่างานจะเสร็จรวดเร็วถึงปานนี้เพราะผ้าแพรที่จะสำเร็จเป็นผืนทั้งหมดนี้ถ้าจ้างช่างฝีมือเก่งๆมาสัก10 คนให้ช่วยกันทอหากจะทอให้เร็วที่สุดก็จะกินเวลาไม่น้อยกว่า6 เดือนลู่ซือเฝ้าแต่ครุ่นคิดอยู่ภายในใจว่าภรรยาของตงหยางคงจะไม่ใช่หญิงสาวชาวบ้านธรรมดาเป็นแน่แท้นางคงจะเป็นหญิงในตระกูลสูงที่ได้โอกาสร่ำเรียนวิชานี้มาอย่างชำนิชำนาญเพราะฝีมือการทอผ้านั้นช่างประณีตและสวยงามยิ่งนักทั้งตงหยางเองก็รับสารภาพมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ได้มีความรู้ทางนี้มาก่อนเลยเหตุที่เขาทอผ้าสำเร็จขึ้นมาได้ก็ด้วยภรรยาของเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานทั้งสิ้นและเมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าแพรม้วนที่สำเร็จขึ้นมาได้อย่างเรียบร้อยและงดงามนั้นถ้าไม่เป็นเพราะฝีมือภรรยาของตงหยางแล้วก็น่าจะเป็นด้วยเทพยดาฟ้าดินมาช่วยตงหยางผู้มีความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดอย่างแท้จริงนั้นก็เป็นไปได้ลู่ซือจึงกล่าวแก่คนทั้งสองว่าการที่เจ้า2 คนสามารถทอแพให้เราได้เสร็จรวดเร็วโดยยากที่จะหาช่างฝีมือคนไหนในเมืองนี้ทำได้เช่นนั้นทั้งทำได้งดงามถูกใจเรามากเราจึงตกลงว่าเงินค่าจ้างทั้งหมด 20,000 อีแปะที่เราสัญญาตั้งแต่แรกนั้นเมื่อหักเป็นเงินที่เจ้ายืมไปเป็นเงินค่าตัวของเจ้าแล้วก็ยังคงเหลืออีก 10,000 อีแปะเรายินดีที่จะมอบให้เจ้าเป็นค่าตอบแทนน้ำพักน้ำแรงของเจ้าทั้งสองโดยไม่หักค่าอาหารใดๆทั้งสิ้นขอเจ้าจงรับเงิน 10,000 อีแปะนี้ไว้ด้วยเลยตงหยางกับภรรยารีบคุกเข่าลงคำนับแก่ลู่ซือแล้วกล่าวว่าซึ่งท่านเมตตาให้เงินแก่ข้าพเจ้าไปทำศพบิดาในครั้งนั้นก็นับว่าเป็นบุญคุณแก่ข้าพเจ้าอยู่หนักหนาแล้วและข้าพเจ้าก็ยังมิได้ตอบแทนบุญคุณท่านได้คุ้มเลยอันงานที่ข้าพเจ้าทั้งสองทำมานี้ก็เป็นเพียงค่าแรงที่ข้าพเจ้าจะต้องทำชดเชยให้ท่านอยู่แล้วซึ่งท่านจะกรุณาให้เงินแก่ข้าพเจ้าอีกนั้นข้าพเจ้าทั้งสองมิอาจรับไว้ได้ลู่ซือพยายามจะยัดเยียดเงิน10,000 อีแปะให้แก่ตงหยางอย่างไรตงหยางก็ไม่กล้ารับเขาเพียงแต่ขอให้ตัวเขากับภรรยาได้ออกไปทำมาหากินเป็นอิสระที่บ้านเดิมของเขาเท่านั้นและเมื่อเขามีโอกาสเมื่อไรก็จะมาเยี่ยมคำนับลู่ซือตามธรรมเนียมลู่ซือจึงไม่อาจขัดขวางความประสงค์ของตงหยางได้จึงจัดโต๊ะอาหารมาเลี้ยงดูรับรองคนทั้งสองเป็นการฉลองความสำเร็จของการทอแพในวันนั้นในระหว่างรับประทานอาหารอยู่นั้นลู่ซือพยายามสังเกตกิริยาท่าทางของภรรยาตงหยางแต่ก็ไม่สามารถจะทราบข้อเท็จจริงในส่วนที่เกี่ยวกับผู้หญิงสาวผู้นี้ได้ว่านางเป็นใครเพราะภรรยาของตงหยางก็แสดงท่าทางปกติไม่มีท่าทีผิดสังเกตอย่างไรให้ลู่ซือจับได้ครั้นรับประทานอาหารเป็นที่อิ่มหนำสำราญแล้วตงหยางกับภรรยาก็คำนับอำลาผู้เป็นนายจ้างของเขาแล้วออกจากบ้านและตั้งจุดหมายปลายทางว่าจะออกไปแสวงหาที่ประกอบอาชีพเป็นการส่วนตัวในอีกเมืองหนึ่งและคิดว่าจะแวะไปเยี่ยมคำนับศพบิดาเสียก่อน
เมื่อเดินทางมาถึงตรงจุดที่ตงหยางได้พบกับภรรยาของเขาเป็นครั้งแรกในวันนั้นหญิงสาวก็ยึดข้อมือของตงหยางเอาไว้ให้หยุดแล้วนางก็บอกความจริงแก่สามีของนางว่าข้าพเจ้าได้มาอยู่รับใช้ท่านเป็นเวลาอันสมควรแล้วบัดนี้ถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะต้องบอกความจริงแก่ท่านด้วยข้าพเจ้านี้ไม่ใช่มนุษย์เช่นเดียวกับท่านข้าพเจ้าเป็นเทพธิดาที่มีชื่อว่าเหมยลี่เหตุที่บันดาลให้ข้าพเจ้าต้องมาเป็นภรรยาท่านนี้ก็ด้วยเซียนผู้เป็นผู้ใหญ่บนสวงสวรรค์ทรงทราบว่าท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีอันแรงกล้าพระองค์จึงมีเทวบัญชาให้ข้าพเจ้ามาเป็นภรรยาของท่านก็เพื่อช่วยงานทอผ้าแพรของท่านในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและบัดนี้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามเทวบัญชานั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเทพธิดาเหมยลี่กล่าวมาถึงตรงนี้ก็ซบหน้าลงสะอื้นไห้ตงหยางเองก็ยืนนิ่งสงบไม่สามารถจะพูดอะไรออกไปได้เพราะไม่คาดคิดว่าฟ้าดินจะบันดาลให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต่อตัวเขาได้ตัวเขาเองก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาสามัญหรือคนเดินดินคนหนึ่งเท่านั้นแต่ได้มีวาสนาได้ครองคู่กับนางฟ้าที่มาจากสวงสวรรค์แล้วเทพธิดาเหมยลี่ก็กล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าจำเป็นต้องจากท่านไปในบัดนี้แต่ข้าพเจ้ามีเรื่องสำคัญที่จะบอกแก่ท่านอย่างหนึ่งท่านคงจะไม่รู้ว่าแม้ข้าพเจ้าจะได้เป็นภรรยาของท่านเพียงเดือนเศษเท่านั้นก็จริงแต่ข้าพเจ้าก็เริ่มตั้งครรภ์ตงหยางยืนฟังภรรยาเขาพูดอย่างงุนงงเป็นครู่ใหญ่เพราะเขาก็ยังไม่รู้แน่แก่ใจว่าที่ภรรยาของเขาพูดออกมานั้นเป็นความจริงเท็จแค่ไหนแต่เมื่อนางได้อธิบายให้เขาฟังโดยละเอียดนับตั้งแต่การไปซื้อไหมมาทอเป็นผ้าแพรว่าไหมที่นางไปซื้อหามาได้ในตลาดวันนั้นก็เป็นเพราะคนขายไหมที่เป็นสตรีนั้นเป็นเทพธิดาญาติของเธอแปลงกายลงมาจากสวงสวรรค์เช่นเดียวกันทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยให้งานของตงหยางสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีและเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้ตงหยางหลุดพ้นจากฆ่าตัวที่เขายืมมาจากท่านเศรษฐีมาทำศพบิดานั่นเองแล้วเทพธิดาเหมยลี่ก็กล่าวต่อไปว่าครรภ์ของข้าพเจ้านี้จะครบกำหนดคลอดในปีหน้าฉะนั้นเมื่อถึงปีหน้าตรงกับวันนี้เดือนนี้และเวลานี้ท่านจงมาที่นี่ให้ได้เพื่อรับเอาบุตรของท่านซึ่งเกิดจากข้าพเจ้าไปเลี้ยงและเพื่อให้สืบสกุลของท่านต่อไปในภายหน้าขอท่านอย่าได้ลืมเป็นอันขาดกล่าวจบเทพธิดาเหมยลี่ก็ซบหน้าร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจที่จะต้องจากตงหยางสามีของนางไปตงหยางนั้นก็พลอยเศร้าสลดเสียใจไปด้วยเพราะคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้เพราะเขาเองก็ทุ่มเทความรักให้แก่นางจนหมดสิ้นนับแต่วินาทีแรกที่ได้เป็นสามีภรรยากันเมื่อเหตุการณ์บันดาลให้มีอันเป็นไปเช่นนี้ก็สุดจะขัดขืนฟ้าดินได้ตงหยางรำพันกับนางว่าข้าพเจ้าเชื่อที่ท่านบอกทุกประการแล้วเมื่อท่านจะต้องจากข้าพเจ้าไปเช่นนี้ข้าพเจ้าก็อดกลั้นความโศกเศร้าเสียใจไว้ไม่ได้เช่นกันเพราะข้าพเจ้านั้นก็รักท่านจนสุดหัวใจความดีของท่านจะจารึกอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าตราบชีวิตข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืมท่านเป็นอันขาดสองสามีภรรยาพร่ำรำพันถึงความดีของกันและกันอยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วเทพธิดาเหมยลี่ก็ตัดใจบอกกล่าวลาตงหยางและไม่ลืมที่จะกำชับสามีให้มารับบุตรของเขาซึ่งเกิดจากนางตามกำหนดนัดหมายและสถานที่เป็นมั่นเหมาะคันแล้วเทพธิดาเหมยลี่ก็ถอยหลังลอยหายขึ้นไปบนอากาศตงหยางเหงียนมองเห็นภาพอดีตของภรรยาของเขาเป็นจุดเล็กๆลอยห่างออกไปจนหายลับไปกับตาการเวลาผันผ่านครบขวบปีตามสัญญากำหนดการนัดหมายกับเทพธิดาเหมยลี่ก็เวียนมาถึงตงหยางกลับมายังต้นไม้ใหญ่ที่พบกับเทพธิดาเหมยลี่เมื่อครั้งแรกหัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความหวังที่จะได้พบเจอนางอีกครั้งณใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ตงหยางพบกับทารกน้อยเพศชาย2 คนนอนหลับไหลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนั้นทารกน้อย2 คนคือบุตรชายของเขาและเทพธิดาเหมยลี่แต่ก็ยังไร้วี่แววของเทพธิดาเหมยลี่ภรรยาพูดเป็นดั่งดวงใจของเขาหัวใจตงหยางแตกสลายความหวังที่จะได้พบเทพธิดาเหมยลี่ลิบหลี่ลงเมื่อเขาหันมามองบุตรชายทั้งสอง
ความโศกเศร้าก็เริ่มคลายลงแปรเปลี่ยนเป็นความสุขตรงอย่างอุ้มทารกน้อยทั้งสองกลับไปยังกระท่อมของเขาชายหนุ่มตัดสินใจอุทิศชีวิตและเวลาทั้งหมดเพื่อเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองโดยไม่คิดจะแต่งงานใหม่เขาตั้งชื่อลูกชายคนโตว่าตงเฉินและลูกชายคนเล็กว่าตงฟางเด็กน้อยทั้งสองเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มชะกันฉลาดหลักแหลมและกตัญญูต่อพ่อตงหยางอบรมสั่งสอนลูกชายทั้งสองด้วยความรักความเมตตาและความซื่อสัตย์เด็กน้อยทั้งสองจึงเติบโตมาเป็นบุรุษผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมเฉกเช่นบิดาการเวลาผันผ่านตงหยางเริ่มแก่ชราร่างกายของเขาทรุดโทรมลงทุกทีในที่สุดตงหยางก็สิ้นลมหายใจจากไปท่ามกลางอ้อมกอดของลูกชายทั้งสองบนใบหน้าของตงหยางปรากฏรอยยิ้มแห่งความสุขและปิติยินดีเทพธิดาเหมยลี่ปรากฏตัวขึ้นณกระท่อมกลางทุ่งนานางสวมชุดสีขาวบริสุทธิ์ใบหน้างดงามดั่งดวงจันทร์แววตาของนางเปี่ยมไปด้วยความเมตตานางคุกเข่าลงข้างๆร่างไร้วิญญาณของตงหยางก่อนจะเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเขาแผ่วเบาทั้งสองยิ้มให้กันอย่างมีความสุขดวงวิญญาณของตงหยางลอยขึ้นสู่สวรรค์ไปกับภรรยาผู้เป็นที่รักของเขาทั้งสองโอบกอดด้วยกันด้วยความคิดถึงตงหยางได้กลับมาพบกับเทพธิดาเหมยลี่อีกครั้งสองสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบนสวงสวรรค์อย่างมีความสุขตลอดกาลนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีแม้กระทำสิ่งใดก็จะได้รับการสนับสนุนจากผลของความกตัญญูนั้นอยู่เสมอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนิทานก่อนนิทราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนิทานก่อนนิทราเรื่องต่อๆไปให้ได้รับฟังกันนะคะ